ครับนี่มาดูป้าให้อาหารปลากัน เพลินๆเต่าด้วย กินมะม่วงด้วยนะ มีกล้วยมีมะม่วงนี่ดูยายมันมาอีกแล้วลูก อ๋อย ายมาลูกมาเอาลูกเอาเลยมา ตัวนั้นชื่อใหญ่ใช่ไหมเนี่ยหัวโผล่มาบ่อย ใหญ่เนี่ยดูเล็บปลา อืมอ๋อนี่ไงปลาสีทองอ๋อกินกล้วยเห็นเลยปลากันมาให้อาหาร มีรถเสบียงมาพร้อมเลยเอามาจากไหนครับเนี่ยปลา ซื้อมาจากรามสองพี่ลู โอ้ กมาทุกวันเลี้ยงมา4 ปีนี้แล้วเนี่ย เหรอ จ้ะเลี้ยงหมาทุกวันเลี้ยงหมาวันละ100 กว่าตัวตอนเย็นก็มาเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่า โอ้ดี เลี้ย ใช่ งจนออกทีวีอ่ะดูลูก เหรอ ใช่ โอ้อ๋อป้าเคยออกทีวีไปแล้วเหรอ ช่อง11ไง อ๋อ เอาไปนั่นให้ยายหน่อยเดี๋ยวจะได้มีคนช่วย เดี๋ยวผมไปลง YouTube ไปเฉย อาจจะไม่ได้เป็นช่องดังช่องอะไรแต่ว่าก็มีคนดูอ่ะมาช่วยคุณยายนี่อยู่แถวนี้เหรอครับ ยายอยู่หลังวัดทุ่งลานาเนี่ย อ๋อทุ่งลานานี่เอง โรงเรียนลาดดำริหลังเรียนลาดดำรินี่เองก็ ช่อง11แล้วเขาไม่ถ่ายยาย ก็ถ้าอยากจะ คนแถวบ้านก็พามา ช่วย ยายเลี้ยงหมาเยอะ ช่วยอะไรคุณยายได้ก็มาได้ที่ยายก็จะมาที่สวน80 พรรษา ทุกวันเลย สวน80 พรรษาริมบึงครับผม เดินเข้ามาก็จะคนแถวนี้ก็น่าจะรู้อยู่ เพราะว่าแกเอาซื้ออาหารจากรามสองเนี่ยแหละ มาให้เต่าให้ปลากันนี่ครับมันกว้างมากแล้วก็โอ้ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเนี่ยเมื่อกี้ที่ตีน้ำไปเมื่อกี้ยายแกก็เรียกว่าเจ้าใหญ่ตัวใหญ่มาก หลังนี่ติดตะไคร่น้ำเต็มเลยแสดงว่าอยู่นานมาก นานเลย20 กว่าปีแล้วมั้งลูก โอ้ บางตัวนั้นเล็บยาวบื้อเลยอ่ะ นู่นก็ขึ้นตัวใหญ่ ยายเอามาปล่อยตัวนึงลูก10 กว่ากิโลอ่ะ โอ้ เต่าอ่ะพอยายไป โอ้ เลี้ยง นี่ หมาแถวโยธาแล้วก็พานขึ้นมาบนถนนยายกลัวพวกก่อสร้างมันเก็บไปกินยายก็เนี่ยใส่กระสอบใส่รถนี้มาปล่อยที่เนี่ยยาก็ยังช่วยยายยกเลยยกไม่ไหวเลย อืม ไม่รู้ตรงนี้อยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็เยอะ ปลานี่จะแน่นหมดแล้วมั้งนะยาย แน่นลูก ปลาดุกอ่ะปลาดุกตัวใหญ่ๆมากเลย แต่เต่าก็เยอะมาก ปลาดุกแล้ว นี่มันจะมืดสักหน่อยเพราะว่าแต่ก็มองเห็นนี่ตัวเบลเลอร์เลย นี่เป็นลูก สีทองเต็มเลยนะ ๆนั่นคือปลาทับทิมหรืออะไรสักอย่างนะ ยายเรียกเขาสีทอง ยายแกจะเรียกปลาทองปลาสีทอง ก็มากินกล้วยนะกินแบบเชื่องๆถ้าผมไม่อยู่แกมันปลามันจะนิ่ง แต่ผมมาแล้วมันตกใจ เพราะว่าไม่เคย ไม่เคย แต่คุณยายแกเคยกันอยู่ เต่ากับปลาจะไม่ตกใจคุณยาย แต่จะตกใจผมนี่แหละ คนก็มาไม่บอกทำไมยายเรียกเต่ามากันเลยเวลาเขาเรียกมาเห็นมันมาเลยยายเรียกมาตั้งหลายปีแล้วมาใหญ่มาลูกมาแล้วใหญ่มาลูก อ๋ มา อตัวนู้นชื่อใหญ่ครับ อยู่ไกลๆนู้น มาลูกมาแล้วใหญ่แล้วใหญ่ว่ายมาลูกใหญ่ว่ายมาลูกนะเรียกก่อนนี่ก่อนนะ ก็ขึ้นกันเยอะครับผม วันหลังเราจะพามาใหม่สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมาหาคุณยายใหม่เผื่อจะมีอะไรดีๆ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ ยายแกก็เพลินๆไปนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าลูกขอยุ่นเลยสุขภาพพลังไม่เจ็บไม่จนเลย ครับผม จ้ะ